นักเรียนนะวันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องคุณสมบัติของแก๊สนะครับหรือเรียกง่ายว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่ากฎของแก๊สนะก่อนที่จะเป็นกฎของแก๊สเรามาสรุปสูตรนิดนึงครับกฎของแก๊สเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากกฎของบอยล์ก่อนนะกฎของบอยล์กฎของบอยล์ก็คือถ้าอุณหภูมิและมวลมันคงที่ปริมาตรมันจะแปรผกผันนะปริมาตรแปรผกผันก็คือ p แปรผกผันกับ1ส่วน v คงจะพอจำได้นะครับคือถ้าความดันมากปริมาตรน้อยความดันน้อยปริมาตรมากเขียนกราฟระหว่าง p กับ1ส่วน v ก็จะได้กราฟเป็นแบบนี้หรือเขียนกราฟระหว่าง p กับ v ก็จะได้กราฟเป็นไฮเปอร์โบลานะนะมันก็มาจาก p อะไรนะ pv เท่ากับ k อ่ะนะครับเราเรียกว่าสมการนี้ว่ากฎของบอยล์แล้วก็ p 1 v 1เท่ากับ p 2 v 2นี่มีแล้วในนี้นะครับโอเคนะครับสูตรนี้ใช้เมื่ออุณหภูมิและมวลคงที่นะครับอ่ะทีนี้มาดูต่อไปนะครับกฎของชานกล่าวไว้ว่าไงฮะกฎของชานกฎของชานก็บอกว่าถ้าอะไรมันคงที่ถ้าความดันมันคงที่อ๋อตอนนี้มันไม่คงที่เพราะมันอะไรมันเบลอให้นักเรียน เพิ่มแสงหน่อยสิอู้ชัดเลยนักเรียนนะครับกฎของชานเมื่อความดันและมวลของแก๊สคงที่ปริมาตรจะแปรผันตรงกับอะไรครับกับอุณหภูมิถ้าเราเขียนกราฟระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิที่เป็นองศาเซลเซียสนะครับมันจะไม่ตัดที่จุดศูนย์ศูนย์ครับมันจะมาอย่างนี้แล้วก็ต่อตึ๊ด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 มาตัดตรงนี้ครับมันจะตัดที่ลบ273โดยประมาณนะครับเราเรียกอุณหภูมินี้ว่าอะไรรู้ไหมครับเขาเรียกว่า absolute zero นะครับ absolute zero ก็แปลว่าองศาสมบูรณ์นะครับองศาสมบูรณ์แต่หมายความว่าเป็นอุณหภูมิที่แก๊สมีปริมาตรเป็น0ซึ่งไม่มีจริงมีเฉพาะในแก๊สอุดมคตินะครับจากกฎของชานก็จะได้ว่าถ้าเขียนกราฟใหม่ระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิเคลวินกราฟที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้กราฟทุกชนิดก็จะมีจุดตัดอยู่ที่จุด00นะจากกฎของชานก็จะได้ว่า v1 ส่วน t1 เท่ากับ v2 ส่วน t2 นะครับใช้เมื่อความดันและมวลคงที่นะครับเมื่อเอาแก๊สมารวมกันนะครับเราก็จะได้กฎของแก๊ส p1 v1 ส่วน t1 เท่ากับ p2 v2 ส่วน t2 นะครับสูตรนี้ก็ควรระวังครับนี่ฮะใช้เมื่อแก๊สมีมวลคงที่แต่ถ้ามวลไม่คงที่ก็นี่เลยครับตืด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 นึงเนี่ยก็เอาไปใช้ได้นะครับถ้าเคยมีความหนาแน่นมาเกี่ยวข้องนี่ก็ตืดตืดเพราะนั้นนักเรียนต้องจำสูตรทุกสูตรให้ได้นะทีนี้เรามาลองศึกษาเรื่องการใช้สูตรพวกนี้ดูนะครับในตอนต่อไปครูจะแยกวิดีโอเป็นข้อไปเลยนะครับโอเคนี่คือสรุปกฎของแก๊สครับ